สูตรน้ำซอสทางร้านนะครับทำน่าจะได้ไปแล้วแหละ บุญชูกะเพราเขย่านะครับผมตลาดในวัดบูโคราชนะครับราคานะครับผมกินน้อย20 บาทกินพอดี25กินจุก30 บาทนะครับครับผมถ้า2จุกก็40ครับครับผมตัวนี้น่าจะเป็นกะเพราหมูสับนะครับดูดีราคาก่อนยาวถ้าพี่มาช่วยเจ๊ให้เรานี่ครับเนี่ยเขียนไว้ก่อนนะครับมีหมูกับเนื้อนะครับนี่ไก่ไม่มีครับ2 ถุง 200ครับเนยผัดครั้งละ1 กิโลนะครับนี่สูตรน้ำซอสทางร้านนะครับไม่ใส่ผงชูรสครับมีเกลือครับไม่ใส่ผงชูรสนะครับครับผมไม่ได้ต้องดูที่เขียนนะครับมีหลายอันผมเลยจำไม่ถูกนี่ไม่มีไก่นะครับมีหมูกับเนื้อนะของนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่30ครับ30นะครับนี่ทุกคนนะครับจุกๆเลยนะครับ30อันนี้25อันนี้25นะครับนี่ครับโอ้โหบุญชูกะเพราเขย่านะครับตลาดในวัดบูจังหวัดนครราชสีมานะครับผมกินน้อย20 บาทกินพอดี25อิ่มจุกนะครับผมในราคา30 บาทนะครับเบอร์โทรร้านก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันอีพีต่อไปสวัสดีครับ